พวงกุญแจแมวอันนี้น่ารักเวอร์ทุกคนสายทาสแมวอย่างเราถึงกับตาเป็นประกายเลยขนาดเขาเล็กน่ารักดีนะเหมาะกับห้อยของไม่ใหญ่มากกุญแจบ้านกุญแจรถกระเป๋าสตางค์แต่ถ้าอยากได้ห้อยกระเป๋าเป้จะใหญ่หน่อยต้องเป็นอันนี้คือแบบน้องหัวกลมน่ารักมากทุกคนแล้วคือแข็งเลยเท็กเจอร์เป็นหลุมๆคล้ายลูกกอล์ฟดูเก๋มากซึ่งร้านเหมียวนิมอนเขามีหลายแบบมากสายทาสแมวห้ามพลาดกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าเลย